ศิลปิน YG อยู่หอพักกันยังไงต้องอยู่รวมกันหลายคนมีความเป็นส่วนตัวบ้างไหมใช้ชีวิตลำบากไหมอยู่ไกลจากค่ายหรือเปล่าวันนี้มาเปิดประเด็นหอพัก YG กันสำหรับค่ายเพลง K-POP ถ้าคุณเข้ามาเป็นเด็กฝึกและเตรียมตัวที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินคุณต้องมาอยู่หอพักที่ค่ายจัดเตรียมไว้ให้ยกเว้นแต่ว่ามีบ้านอยู่ไม่ไกลจากบริษัทก็จะสามารถเลือกอยู่ที่บ้านได้นะคะการมาอยู่หอพักนั้นเพื่อให้การใช้ชีวิตประจำวันของคุณอยู่ในการดูแลของค่ายก็จะช่วยให้ค่ายเนี่ยดูแลในด้านต่างๆได้ง่ายขึ้นถ้าคุณมีปัญหาอะไรสตาฟของค่ายก็จะได้เข้าไปช่วยได้อย่างสะดวกแถมยังสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟนให้กับเหล่าเด็กฝึกและศิลปินด้วยเพราะพวกเขาต้องอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันทุกวันดูแลช่วยเหลือกันเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเลยแล้วสำหรับ YG ก็เป็นที่เรื่องลือกันในหมู่ติ่งเกาหลีมานานแล้วว่าหอพักดีมากสะดวกสบายไม่แออัดเท่ากับอีกหลายค่ายซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยกว่าจะมาเป็นหอพักในปัจจุบันก็ผ่านยุคมืดมามากเหมือนกันในตอนที่ YG ยังมีเงินไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนั้นเป็นยุคของ Big Bang หอพักของพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีขนาดเล็กและรกพอสมควรแถมบางทีก็มีหนูวิ่งเล่นในห้องด้วยแต่พอ YG มีเงินเยอะขึ้นก็ได้ย้ายให้ศิลปินไปอยู่ในหอพักใหม่และตอนนั้นเป็นยุคของ 2NE1 พวกเธอได้อยู่ในหอพักที่มีวิวของแม่น้ำฮันขนาดกว้างขวางไม่แออัดมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันและหลังจากนั้นมา YG ก็ให้ศิลปินและเด็กฝึกมาอยู่ในละแวกเดียวกันนี้แหละนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นที่พักในโครงการเดียวกันหมดเลยโดยจะเป็นห้องสตูดิโอหรือว่าเป็นห้องชุดที่มีห้องนอนอยู่หลายห้องภายในนั้นนั่นเองถ้ายังเป็นเด็กฝึกอยู่เนี่ยก็ต้องนอนรวมกันในห้องเดียวจำนวน 2-3 คนเตียงก็จะเป็นเตียง2ชั้นหรือว่าเป็นเตียงเดี่ยวก็มีใช้พื้นที่ในห้องร่วมกันแต่พอเดบิวต์ไปแล้วเป็นศิลปินแล้วเนี่ยก็จะสามารถขอค่ายให้แยกห้องเดี่ยวได้ถ้าดูจากห้องของโครงการนี้ภายในห้องชุดห้องหนึ่งก็จะมีห้องนอนอยู่4ห้องขนาดไม่เท่ากันก็ให้ตกลงกันเองเลยว่าใครจะเลือกที่จะอยู่ห้องไหนก็เลยจะเห็นนะคะว่าห้องนอนของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันบางห้องใหญ่บ้างบางห้องเล็กบ้างเพราะว่ามันเป็นไปตามการจัดสรรพื้นที่ของโครงการของอพาร์ตเมนต์นั่นเองซึ่งก็มีรายงานข่าวอยู่ครั้งหนึ่งว่าที่พักนี้เป็นของโครงการ Han River Pumsom Apartment เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งที่แพงที่สุดในเกาหลีใต้เป็นคอมเพล็กซ์ขนาดเล็กและขนาดกลางที่มี500ครัวเรือนในข่าวก็บอกว่าคุณสามารถเรียกที่นี่ได้ว่าเป็นที่พักสำหรับ YG เท่านั้น Apartment YG Only เพราะในขณะนั้นหยางก็อยู่ที่นี่แล้วก็ยังมีศิลปินหลายคนจากค่าย YG อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันอย่างเช่น Blackpink G-Dragon 2NE1 Tabo Akmu Winner Icon แล้วก็น่าจะมี Treasure แล้วก็ Baby Monster ด้วยเพราะดูจากที่ YG ถ่ายคอนเทนต์หอพักของเด็กๆแล้วเนี่ยลักษณะของพื้นที่ในห้องค่อนข้างคล้ายกันมากส่วนของ Baby Monster ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามีการปรับแต่งรีโนเวทอะไรเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าดูสีสันสดใสกว่าห้องศิลปินวงอื่นเลยนะก็คาดว่าอย่างเนี่ยคงอยากจะให้ทุกคนในค่ายมาอยู่ใกล้ๆกันจะได้ดูแลกันง่ายขึ้นเป็นเพื่อนบ้านกันมีปัญหาอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้นะคะแต่ YG ก็น่าจะหมดเงินไปกับค่าที่พักเหล่านี้จำนวนไม่น้อยแน่นอนเพราะในปี 2020 เนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าค่าเช่าห้องของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อยู่ที่ราวๆ 3-4 แสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียวไม่รู้ว่าตอนนี้ณปี 2025 ค่าเช่าจะพุ่งไปกี่บาทแล้วด้วยนะคะเพราะข่าวบอกว่าที่นี่เป็นหนึ่งในคอมเพล็กซ์ที่ดูดีมีระดับมากที่สุดแห่งหนึ่งในโซลเลยเป็นโครงการที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลีและยังตั้งอยู่ที่บริเวณแม่น้ำฮันซึ่งเป็นโลเคชั่นที่ดีที่สุดของโซลด้วยการเดินทางด้วยรถจากที่พักมายังค่าย YG ก็ใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีเท่านั้น
ศิลปินบางคนก็เลยยังอยู่ที่หอพักของค่ายอยู่จนถึงตอนนี้เลยนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปถ้าอยากออกไปเช่าหรือว่าซื้อบ้านอยู่ก็ทำได้เช่นเดียวกันถ้าดูจากทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็เห็นได้เลยว่า YG ค่อนข้างลงทุนกับที่พักของศิลปินพอสมควรและค่อนข้างที่จะอัปเกรดอยู่บ่อยๆเรื่อยๆเลยด้วยศิลปินรุ่นใหม่ๆพอเดบิวต์ก็จะแยกห้องนอนกันได้เลยแต่ละคนจะตกแต่งห้องยังไงก็แล้วแต่สไตล์ของตัวเองจะใช้ห้องเป็นสตูดิโอทำเพลงหรือว่าซ้อมเต้นก็ได้หมดแต่ถึงแม้ว่าจะแยกห้องนอนแต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ห้องชุดเดียวกันอยู่นะคะก็มีโซนที่ต้องใช้ร่วมกันอยู่เหมือนกันก็ต้องช่วยกันดูแลซึ่งการอยู่ด้วยกันก็ต้องมีข้อตกลงร่วมกันโดยข้อตกลงจะมีอะไรบ้างเอาไว้คลิปหน้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ